ไซต์อัปเดตนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับปัจจุบันนี้งานโครงสร้างเนี่ยไปอยู่ที่ชั้น2ครับจะเป็นโครงสร้างสำเร็จรูปผสมกับพื้นคสล.ณปัจจุบันนี้โครงสร้างไปได้เกือบ 100% แล้วครับก็จะเป็นพื้นคสล.หล่อในที่อีก2จุดครับและโครงสร้างเสาก็จะเสร็จเรียบร้อยประมาณนี้ครับส่วนขั้นตอนต่อไปจะเป็นโครงสร้างเหล็กรูปพรรณครับเป็นโครงหลังคาครับแล้วก็จะเป็นงานก่อของงานสถาปัตย์ต่อไปครับ